หวานเนี่ยเนาะเบิ้งเขาหันเนาะเบิ้งมือใหญ่แขนสั่นซองเขาหลอกเขาหลอกเขาก็รู้ว่าเขามาจากไหนเนาะเต็มหม้อเลยบัดเนี่ยเฮ้ยยุดเอาปากจานนะรับประกันความแซ่บแล้วค่ะเฮ็ดแค่ใดนั่นเบิดหม้อบ่หยังดอกค่ะก็สิแล้วใครตัวมันทันไปทันเพิ่นกินมันทอดแล้วเราจะมันหม้อใหญ่มันบ่ได้เดือดคักดอกเพราะว่าเฮาใช้เตาฟืนมันก็ซ้ำนี่ละถ้าเป็นเตาแก๊สแม่นอยู่เฮาสิเร่งเอาซ้ำใดก็ได้ถามว่าเตาแก๊สกับเตาฟืนอันใดแซ่บเตาฟืนเนาะแม่เนาะได้แล้วล่ะแม่ที่แรกกับนั้นว่าจะพูดว่าหาดเนี่ยเขาเฮ็ดกินเอาซะดอก5ที่ได้ด้วยน่ะเจ้าคือมาไก่ค่ะนะจอยมาจากเราไปแล้วมาแต่สวรรค์นะเขตมากินข้าวปุ้นแม่พี่น้องเนาะวันกินเหล้าเนี่ยนะเคยจันกินเหล้าเลยมาแต่ไข่ได้เนี่ยมาแต่สวรรค์นะเขตเลยเนี่ยว่านะจอยกินข้าวปุ้นรสจ้าไม่ต้องอยากอายดอกเขาได้บุญผู้กินก็ได้บุญคือกันนั่นแหละกันสันสิว่าอันห่วมบุญบ่เนาะดีเด้อมาเนี่ยไม่คิดไม่คิดมาเด้ออยู่ไก่ยังมาพอกันเนาะด้านหน้ามาพอรถด้านหน้าแต่ละลูกชายอ่ะโอ้ยบักซีโร่เลยบักซีโร่เนี่ยมันอยู่นั่นได้เอิ้นมันมาที่บุญไหวขานมาอะไรเช็ดตักเลยจ้าเอ้ยปล่อยไปแล้วเขาแล้วอ้อยฉลองกินดีเด้อฉลองแล้วอ้อยอีกแล้วเป็นยังคือได้มาแต่ป้านี่คือหมานเขาปุ้นแต่เอาบ่รอดเขาจริงเนี่ยไม่น่าได้บาทเนี่ยขานสิบาทเนี่ยขานเอาโคจิเกจิไก่มาแต่มึงงานลุงคนนี้ลุงนี่ยังคิดแล้วไม่ได้ใส่น่ะยังกินแล้วหลงปลาเนาะยังแล้วต้องขับบุกซุ่มดีบ่สมบ่มาได้ล่ะแต่ตอนด้วยเกี่ยวก็มีหย่ำว่าที่มาตัดนี่ตอนเรียกคนผักยุพี่เด้อแม่ไม่ตัดผู้เดียวอยู่ก่อนผู้เดียวก็สร้างเดียวเกี่ยวก็มีหย่ำล่ะบอสผมเอาเนี้ยสิลูกแม่เอาเนี้ยมาใส่เขาละบาทเนี่ยโอ้ยจะไม่ใส่โลดใส่ผีคือเราก็จะบอกมาเนี่ยมาเลยน้ำทั้งวันยังบ่อิ่มแต่หลายรอบก็ได้ดอกแม่นมาก็ไปกินแล้วแม่มาเคยแต่ใจของเราเข้ามาเยี่ยมต้นมากินรถเด่นเนี่ยเดี๋ยวลูกเดือดใส่มัดจะใส่ลูกโดดด้วยจ้าน้ำใส่เยอะหมดเลยเอามาเดี๋ยวจะได้เอาไปโลดมันร่นจานได้ใส่หลายจานตื้นน้ำตื้นน้ำจานมื้อนี้ตัดอ้อยแล้วกิโลจ้าเจ๊เวะเลี้ยงเจ๊เหนียวเลี้ยงที่บ้านเนี่ยด้วยที่ถือเลขอะมื้อเนี่ยกินแค่มื้อเนี่ยแค่เลยเลขอะถึงแล้ววันที่น้องกินเหนียวแม่อายุลุงถึงแล้ววันที่1นั่งเลี้ยงอีกเด้อใส่เนี่ยตายกินแล้วไม่เหนียวอีกเขาอ่ะจ้อยเหนียวมันจ้อยเลยนะตายคนยังแมวเด้ตายแล้วบ้าที่ก็จนเผาแล้วอ่ะยังก็จ้อยเลยนะแล้วแม่มันก็เปลี่ยนเจ้าที่ควบเป็นสายเย็นโอ้ยรอดแต่ได้ยากกันเอาต้นไหนมากินข้าวเหนียวข้าวมันเนี่ยเล็กแต่มากินลาบหมูเด้อได้ถือของโตกันดีใจเด้อเล็กขาหมูเลี้ยงอายุได้กี่ปีตรงกับเลขนั้นเลยว่า374เอาลิ้นก่อนนี่แต่ว่างไว้ข้างกับหักด้วยนี่น้ำไม่ได้เดี๋ยวมันบ่อนไม่ยืนเลยนะเดี๋ยวมันหนังต้นมาไปน้ำไปลูกไปน้ำสานี่นะจ้าอันนี้ผักกะหล่ำอันนี้ดำๆมันแม่นกะหล่ำเด้ออันนี้มันเป็นหัวปีท้ายปีเยอะแค่ย่างก็เลยเยอะเดือดกำลังได้ทีเลยใช่อ่ะกระตากแดดลวกมือทำยังล่ะได้กินยังขนาดนั้นเลยนอนอยู่มาเป็นนอนแล้วแม่พวกเราพักกี่ตัวพวกมือมาล่างเนี่ยมาล่างพระเจ้าอยากแซ่บบ่ใส่น้ำตาลน้ำเด้อเป็นน่ะไม่ดีเนาะแล้วดิช่วงกันได้แล้วใส่น้ำตาลพ่อมเป็นสันบ่เฮ็ดให้อ้อยเด้อเอาแล้วเลือดเป็นอย่างต้องใส่น้ำตาลคืนก้อนมันนอนเองหวานแซ่บน้ำเย็นให้เขาเนี่ยเฮ็ดว่าน้ำมันลดนะถ้าเขา
ฟื้นออกก็ได้เอาไปตักเอาน้ำมันสิลดมันสิเค็มลูกค้าคนออกว่าใส่ที่กินข้าวปุ้นกับอันบักว่า เนี่ยว่ากระไดเนาะเสียบจากเสียบปุ้นเสียบแล้วมื้อนั้นยังจะได้จนตอนอ้อยแล้วไปบ้านก่อนแม่หาซื้อบ่ได้เจ้าบ่มีติมันเบิดแล้ว แม่มาตักอีกเด้อจ้ะแม่ เมียวแม่อยากได้เจ้าหน้ามันน่ะ มันเลยน้ำอยากใส่ อร่อยน้ำปลาไม่ได้ละ เขาเจ้า โอเมนของคนหมายว่าคนอีกทางเจ้ามึงก็ซอยเที่ยวเดียวพวกมึงเจ้าน่ะต้องทองเดียว ให้เด็กน้อยขึ้นเที่ยวนี้ก่อน เดี๋ยว คือว่าคอยจะขึ้นเที่ยว2คือว่าเขาขึ้นไม่ได้เต็มแล้ว มาลูกมาทำงาน นี่ล่ะก็พูดแล้วก็มันนี่ล่ะ นั่งกินพุ่น กะทิปลาล่าเราดีเนาะ เดียวแล้วเรื่องของเรื่องบาท2เดียว เนาะเมื่อไรที่เรากินอ้อยอ่ะกินคนนั้นก็เจ็บ เวลามันใครมันล้มเนี่ย เอาใหญ่นี่ล่ะ หมูเนี่ยติดแล้วบัดนี้ไก่มาใส่เอาไก่มาสอดมือ ก่อนในร่มเลย ล้อมคือเก่า ขุดดินเพิ่นเด้อเด้อ อันนั้นได้ ตา ละ ลมาเนี่ย ว่าไปเอานั่นเด้อกินแล้ว ชิมมานี่ก่อน ขาดเอายังเอาเกิด กินยำ เอามาเด้อเงินได้หน่อยได้หลายจะเที่ยวได้มือเนี่ย เราถามเราเด้อเราก็ฉันไปบ้านน้ำหมูอ่ะ เพื่อพูดอยู่บ่ได้ยิ้มดอกคูได้บาทเนี่ย เกี่ยวไป ทำมึงขู่คือขู่ปลูกแล้วมันติดแล้วมันตายมันนี่ต้องมันเข้าอีกทีก็แต่กับมาปั๊มยังว่านี่ด้วย เดี๋ยวเอาพริกก่อน ร้อยมากขึ้นโอ้ คนกัน มันมาตั้งถึงข้างนี้แล้วแกไปคนลูก เสียบผูดเสียบ คน ลาย เพราะมันท่วมหัวจะกระบีบเลยแค่เบอร์เนาะถ้าไม่ให้ทิพกระปุกแต่ไข่พวกไข่ บ่ได้บ่ได้เก็บบ่ได้ หญ้าบ้านง่ายไปแล้ว นี่บักว่าเด้อจ้าบักว่าไง นี่เขาขวบอ่ะชีดยาของเขาดังเลยเขาขวบพี่แฟนเนาะที่จะไป แค่ข้าวคั่วน้ำมัน ไปแผ่นพี่ยังแดงมันนี่ไปคนได้ลงหัวเรามาอยู่ มันมีกับบ่ใส่จะมี ได้ดาว ยำมีช้อน50บ่ยำบักว่าก็คือยำบักม่วงนี่ละเด็กใส่ต้นกระเดียนั่นมา อะไรบ้างเขาย้ำมานั่นนี่เร็ว บ่เคยกินด้วยนะ นะมันจะรู้จักทุกอย่างเนาะ ปะ กระเบื้องมากินเบื้องดูอย่างไรน้ำกับว่าน่ะ ไม่กินยำบักว่าค่ะพี่น้อง เอาต้นมาด้วย น้ำมังว่าค่ะ กินน้ำกับว่า แม่ทิพย์เจ้าเก่า กระเบื้องเอามาจากไหนดู สุดยอดเลย ก็ฝาด เอาเดี๋ยวจะให้เราเลยทีฉันก็ ไปล่าซ่อมหรือไง จะเฮ็ดมาฉันน้ำมาฉันก็ไม่เคยเฮ็ดกินอีกทีเสีย ให้จิตใจแล้ว เขาก็ต้องกินเนี่ย แซ่บบ่แม่เลยแซ่บบ่ ข้าวชาบ่นั่นน่ะ มาเอาอีกจังเม็ดดู เฮ็ดไม่ได้ใหญ่ให้ ต้านมะเร็งก็จะกินรสสีม่วงต้านมะเร็งลดความดันลดเบาหวานลดความดันโลหิต เบิ่งดูเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมจ้องถูกต้อง เอาอีกไปไหนเอา เอาอีก เมาไรทุกบันอย่าคิดว่าเยี่ยมค่ะจะเฝ้าไป จะเพิ่มไปมันเยี่ยมทุกคนไหมเนาะเอ้ย บอกกินเลย เยี่ยมยำมากว่าเยี่ยมมากอร่อยมากค่ะเนี่ยเอา ยอดเลย เองนี่รสฟ้อนดีขนาดนี้ เฮ้ย บ่มีกระฟ้อนได้เนี้ยฟ้อนเบิ่งเนี้ย สุดยอดเลยเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ยเนาะ บ่มีแล้วกระฟ้อนได้ ญาเป็นญาติบ้านญามาของหมา สุดยอดบ่ เพราะว่าถ้าเขากินคือมันฝาด บ้าน เฮ็ดผิดใส่ ยังจะออกจากท้องพ่อจอมแม่มา เราก็ได้กิน เขาก็ได้กินย้ำบอกว่าเยี่ยมจริงๆค่ะเด้อนางเด้อเท่งนานต้องเลยบัดเนี่ยหลายเจ้า ผู้เว้าให้เราอย่าคนนะเด้อ สุดยอดเลยสุดยอดนี่ก็หลายเที่ยวนะมันมีหรอก ประกาศหาผู้เว้า มีมาเที่ยวเด็กแล้วก็เที่ยวเนี่ยกันกับเจ้าการเล้าคุณใดบักเที่ยวเนี่ยกัน แม่ก็บ่เคย เอา เห็น ชมดูกันด้วยเนาะไม่อยากได้เด้อโอ้อ่ะกล้าเที่ยวยังโอ้ยแซ่บอีหลี
ไปเอาบ้านอีหวานมาเยี่ยมโอ้มันมานั่นอีก เอาบ้านหลานมาเยี่ยม ไปเอานั่นมา ปะเงี้ยวปะเงี้ยว ละได้ความรู้หลายอย่างไปก่อนนะคะ ไปก่อนค่ะไปตำส้มก็กินเบียร์โอ้ยคนสิบ่ทันนี่เย็บเส้นก็บ่ไปง่ายด้วยแล้ว สุดยอดเยี่ยมจังบัดสุดยอด ไปก่อนนะคะเยี่ยมมากๆตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้กินเลย วันนี้ได้กินแล้วรู้สึกว่าดีมากค่ะดีมากๆค่ะ ขนมเส้นแซ่บบ่แม่ ขนมเส้นแซ่บไหม เมียงมัน เมียง